รวมไปถึงก่อนหน้านี้1 เมษายนที่ผ่านมารัฐบาลของอิสราเอลได้มีการประกาศเรื่องของกฎหมายนะคะที่เรียกว่าอนุญาตให้อิสราเอลนั้นปิดสื่อต่างประเทศชั่วคราวถ้าเกิดว่าทางการอิสราเอลมองว่าสื่อนั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงหลังจากนั้นมาเราจะเห็นว่ามีการรายงานข่าวว่าสื่ออัลจาซีราที่อิสราเอลนั้นถูกเรื่องของการสั่งห้ามออกอากาศล่าสุดนี้นะคะมีสำนักข่าว AP สำนักข่าวชื่อดังของสหรัฐอเมริกาออกแถลงการเนื่องจากว่าถูกเจ้าหน้าที่อิสราเอลแล้วก็มีจดหมายจากเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมได้ยึดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องไมโครโฟนอุปกรณ์ส่งสัญญาณแล้วก็บอกว่าสำนักข่าว AP ของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นองค์กรเรื่องของการละเมิดกฎหมายสื่อใหม่ทำให้สำนักข่าว AP นะคะออกแถลงการประณามการกระทำของรัฐบาลอิสราเอลและก็ต้องการเรียกร้องให้ทางการอิสราเอลนั้นคืนทั้งอุปกรณ์รวมไปถึงทำให้สามารถกลับมาไลฟ์สดได้เพราะต้องการที่จะมีการนำเสนอเรื่องของภาพข่าวหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นให้ทั่วโลกได้เห็นและยังมีการระบุได้ว่าจริงๆแล้วสำนักข่าว AP เขามองว่าตัวเขาเองมีการปฏิบัติตามกฎการเซ็นเซอร์ของกองทัพอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการห้ามเผยแพร่เรื่องของการเคลื่อนไหวของกองทัพนะคะหรือว่าการถ่ายทอดสดทั่วๆไปเองก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดไปดูฝั่งของกระทรวงสื่อสารอิสราเอลออกมายืนยันแบบนี้ว่าทางการมีการยึดอุปกรณ์จริงเพราะว่าสำนักข่าว AP นั้นมีการถ่ายส่วนของกิจกรรมการป้องกันของกองกำลังอิสราเอลหรือว่าไปถ่ายภาพที่มันระบุที่ตั้งของกองกำลังอิสราเอลด้วยซึ่งทางการของอิสราเอลก็มองว่ามันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลออกมาประณามการเคลื่อนไหวค่ะมองว่าการกระทำของฝ่ายรัฐบาลการกระทำแบบนี้จะทำให้อิสราเอลนั้นถูกขับออกไปจากทั่วโลกแล้วก็มองว่าทำให้ถูกขัดขวางหลายอย่างหลายคนอาจจะมองว่ากลายเป็นว่าอิสราเอลนั้นเหมือนประเทศที่ถอยหลังไปอีก1 ก้าวค่ะครับในขณะที่อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายฝ่ายนั้นให้ความสนใจก็คือการเสียชีวิตนะครับของทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิม บราซีผู้นำของอิหร่านนะครับจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาล่าสุดนั้นคุณผู้ชมครับที่ในส่วนของประเทศอิหร่านเองก็ได้มีพิธีนะครับลำเลียงหีบบรรจุศพของประธานาธิบดีอิบราฮิม บราซีแล้วก็ผู้ช่วยอีก7 คนของเขาซึ่งเสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้แล้วก็มีการประกาศไว้อาลัยครับเป็นเวลา7 วันด้วยกันนอกจากนั้นคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มีการกำหนดเรื่องของการเลือกตั้งครั้งใหม่ของอิหร่านแล้วนะครับเป็นวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้นะครับในขณะที่หลายฝ่ายนั้นก็จับตามองไปว่าการเสียชีวิตของอิบราฮิม ไรซีมันเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่ามีใครจงใจกระทำให้เขาเสียชีวิตหรือไม่นะครับล่าสุดนั้นแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าพวกเขาเองได้รับการร้องขอจากรัฐบาลอิหร่านให้ช่วยเหลือนะครับในการที่จะค้นหาเฮลิคอปเตอร์ก่อนหน้านี้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยในขณะที่สหรัฐอเมริกาโดยลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ออกมาบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้มีบทบาทใดๆในเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้และบอกว่าผมไม่อาจคาดเดาว่าอะไรคือสาเหตุในขณะเช่นเดียวกันฝั่งของอิสราเอลเองนั้นครับก็ออกมาอ้างเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็บอกว่าอิสราเอลนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีความจำเป็นใดๆในการกระทำหรือว่ามีเป้าหมายในการจัดการกับผู้นำของอิหร่านในครั้งนี้ครับพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ซีเรียกันหน่อยนะคะมีแถลงการค่ะว่าภรรยาของผู้นำของซีเรียนะคะก็คืออัชมาอาซาสนั้นกำลังรักษาตัวจากโรคลูคีเมียแล้วก็อยู่ระหว่างการเข้ารับการรักษาตามกระบวนการซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 ในครานั้นอัชมาอาซานเคยประกาศว่าเธอนั้นจะหายจากโรคมะเร็งเต้านมแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาหลายปีก็ทำให้สื่ออาจจะไม่ได้ค่อยพบเห็นเธอสักเท่าไหร่แม้ว่าเมื่อปีที่แล้วเพิ่งจะมีการเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเธอด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เยอรมนีนะครับทางด้านไอริสที่ 13ซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งรอยอายุ 72 ปีนะครับถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในแกนนำวางแผนโค่นล้มรัฐบาลเยอรมนีเพื่อที่ตัวเขานั้นจะได้ขึ้นเป็นประมุขแห่งรัฐโดยเขาถูกนำตัวขึ้นศาลความมั่นคงสูงในนครแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้พร้อมกับจำเลยอีก 8 คนซึ่งรวมถึงอดีตผู้พิพากษาเบอร์กิส มันแซกซ์ วิงเคอร์มันผู้ที่จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหากแผนการนี้สำเร็จนะครับซึ่งเชื้อพระวงศ์ผู้นี้ต้องสงสัยว่าวางแผนโค่นล้มรัฐบาลเยอรมนีนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งจำเลยทั้ง 9 คนนั้นถูกตั้งข้อหาเป็นกบฏนะครับและเชื่อว่าวางแผนที่จะโค่นล้มรัฐบาลเพื่อฟื้นคืนจักรวรรดิ
เยอรมันในอดีตขึ้นมาใหม่โดยใช้ความรุนแรงด้วยการบุกยึดอาคารรัฐสภาแห่งชาติและลักพาตัวประธานาธิบดีแฟรงค์วอเตอร์สไตน์ไมเออร์คดีนี้มีจำเลยรวมทั้งสิ้น27คนถูกแยกไต่สวน3ศาลด้วยเหตุผลด้านการจัดการต่างๆโดยการไต่สวนในวันอังคารนับเป็นการเปิดการไต่สวนศาลที่2จากทั้งหมด3ศาลในเมืองสตุตการ์ดแฟรงก์เฟิร์ตและก็มิวนิกใช้ผู้พิพากษาทั้งสิ้น7คนและมีการเบิกตัวพยานกว่า 2,602 คนด้วยกันและมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระหว่างการไต่สวนเนี่ย45 นายรวมกันเป็นการไต่สวนคดีต่อต้านการก่อการร้ายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเยอรมนียุคใหม่จำเลยคนอื่นๆยังรวมถึงทางด้านแม็กซิมิเลียนเอเดและรูดิเกอร์วอลสเปซคาร์เตอร์ผู้ถูกกล่าวหาว่าเกลียดชังสถาบันรัฐเยอรมันและระเบียบพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยแผนการโค่นล้มรัฐบาลนี้ถูกค้นพบในปี 2565 โดยกลุ่มผู้ต้องสงสัยวางแผนตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปี 2564 ว่าจะแทนที่รัฐบาลปัจจุบันด้วยสภาที่มีลักษณะคล้ายคณะรัฐมนตรีที่เป็นปีกฝ่ายทหารและใช้เงินกับการสะสมอาวุธอุปกรณ์ต่างๆเกือบ 550,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว 20 ล้านบาทเพื่อก่อเหตุในครั้งนี้ครับลูกใหญ่พัดปกคลุมรัฐแคนซัสของสหรัฐอเมริกานะครับพายุที่ว่านั้นมันเป็นพายุฝุ่นนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทำให้ท้องฟ้านั้นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับปกคลุมไปทั่วพื้นที่ในรัฐแคนซัสของสหรัฐอเมริกานอกจากพายุฝุ่นจะก่อตัวเป็นเหมือนกำแพงขนาดยักษ์แล้วยังมีความแรงลมรุนแรงพัดด้วยความเร็วจนข้าวของปลิวกระจัดกระจายโดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างระบุว่าตั้งแต่เกิดมาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับหน่วยงานด้านสภาพอากาศของสหรัฐได้ประกาศเตือนภัยพายุรุนแรงเมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยระบุว่าพายุจะมีความเร็วลมสูงสุดเนี่ย 112 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เกิดทอร์นาโด3 ลูกพร้อมกับพายุฝุ่นทั่วพื้นที่ส่งผลให้ท้องฟ้ามืดมิดเป็นสีน้ำตาลแดงแล้วทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณวงกว้างกระทบบ้านเรือนกว่า 40,000 หลังโดยเบื้องต้นนั้นยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในขณะที่ทางการแคนซัสนั้นยังอยู่ระหว่างตรวจสอบความเสียหายจากพายุรุนแรงลูกนี้น่ากลัวมากนะคุณผู้ชมดูครับคือปกคลุมท้องฟ้านั้นปกคลุมไปด้วยฝุ่นทั้งหมดนะฮะยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะมีกระแสไวรัลที่กำลังถูกพูดถึงในเรื่องของประเด็นที่ไปพบลังกระดาษข้างถนนในรัฐมิสซูรีปรากฏว่าพอเปิดออกมาเจอเนี่ยค่ะลูกสุนัขแรกเกิด30 ตัวยัดอยู่ด้านในของลังนะคะองค์กรช่วยเหลือสัตว์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไปที่พื้นที่แล้วก็ไปช่วยเจ้าตัวสุนัขทั้งหมด30 ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับรายงานเรื่องสุนัขที่ถูกทิ้งเนี่ยเยอะมากแต่ไม่เคยพบว่ามันเยอะมากขนาดนี้ในทีเดียวคืออันนี้คือพบ30 ตัวยัดไว้ในกล่องปรากฏว่าหลังจากที่เอาไปตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะคุณหมอก็มองว่ามันอาจจะเกิดจากคลอกที่มันต่างกันแล้วก็มีอายุที่แตกต่างกันเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำลูกสุนัขทั้งหมดเนี้ยเข้าผ่าตัดทำหมันเมื่อสุขภาพมันดีขึ้นในอนาคตแล้วก็บอกว่าเจอเห็บเจออะไรเยอะมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะทิ้งท้ายคุณผู้ชมกับเรื่องของแฟชั่นโชว์ชุดว่ายน้ำนะฮะคือถ้ามันถูกจัดในประเทศทั่วไปนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเราเห็นกันเป็นปกติแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยอนุญาตให้มีการจัดแฟชั่นโชว์ชุดว่ายน้ำคุณผู้ชมทราบดีชมข่าวต่างประเทศเนี่ยว่าซาอุดีอาระเบียนั้นเขาจะมีความเข้มงวดเรื่องของศาสนานะครับดังนั้นเนี่ยการนุ่งน้อยห่มน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกจากการผลักดันของทางด้านเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานผู้ทรงพยายามสร้างแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศซาอุดีอาระเบียให้มากขึ้นนะครับก็เลยมีการจัดแฟชั่นโชว์ขึ้นครั้งแรกครับชื่อว่า Red Sea Fashion Week คุณผู้ชม Red Sea Fashion Week นั้นจัดขึ้นที่รีสอร์ทเซนต์รีจิสเรสซีบนเกาะอุมมามัสที่สามารถเดินทางไปได้โดยการเช่าเรือเหมาลำเท่านั้นหรือว่าเครื่องบินทะเลเท่านั้นนะครับโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Red Sea Global ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจนะครับของซาอุดีอาระเบียภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมักกุฎราชกุมารของซาอุดีอาระเบียและเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับสำหรับโครงการเมกะโปรเจกต์ที่โดดเด่นที่สุดในขณะนี้เนี่ยครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้เห็นว่าซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยเข้าสู่สังคมยุคใหม่นะครับพระองค์ท่านนั้นพยายามที่จะสร้างสังคมยุคใหม่ขึ้นมานะฮะแล้วนี่แหละครับนี่เป็นแฟชั่นโชว์ชุดว่ายน้ำครั้งแรกในซาอุดีอาระเบียนะฮะเอาเดี๋ยวผมจะปล่อยภาพนี้ไปนะฮะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องราวข่าวสารการเมืองในประเทศและก็เรื่องราวอื่นๆกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้
เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ